ไปต่อกันที่สำนักงานกสทช.เลยวันนี้มีการประมูล 4G นะครับบนคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินมาตั้งแต่ 10 นาฬิกาของวันนี้แล้วนะครับก็มี4ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับประมูลกันแล้วก็ขับเคี่ยวที่จะแย่งชิง2ใบประมูล 4G ครั้งนี้นะครับซึ่งทางกสทช.เองระบุว่าพอใจนะครับเพราะว่าณขณะนี้จะเห็นได้ว่าราคาประมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้ติดตามเรื่องนี้นะครับจากรายงานของคุณกฤตภาส คุณบัวครับบรรยากาศในการประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่สำนักงานกสทช.เริ่มคึกคักตั้งแต่เช้าผู้เข้าร่วมประมูลทั้ง 4 รายทยอยเดินทางมายังสำนักงานกสทช.โดยบริษัท D-Tech TriNet ได้เดินทางมาเป็นรายแรกต่อมาเป็นบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดในเครือ AIS ได้เดินทางมาถึงตามด้วยบริษัท Jazz Mobile Broadband จำกัดในเครือ Jasmine และบริษัท TrueMove Edge Universal Communication จำกัดโดยซึ่งตลอดการประมูลทุกวันกสทช.ยอมรับว่าการเคาะสู้ราคาสะท้อนถึงการแข่งขันที่โปร่งใสขณะที่ยอดการประมูลเป็นที่น่าพอใจสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 42,000 ล้านบาทโดยภายหลังการประมูลเสร็จสิ้นคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมจะรับรองผลการประมูลภายใน 7 วันและจะให้ผู้ชนะการประมูลจ่ายค่าประมูลงวดแรก50%ภายใน 90 วันหลังรับรองผลการประมูลและมีเงื่อนไขด้านราคาและการวางโครงข่ายที่ต้องครอบคลุมประชากร50%ภายใน 4 ปีและ80%ภายใน 8 ปีซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นให้บริการได้ไม่เกินเดือนมกราคม 2559สำหรับผู้ที่เคาะราคาหรือว่าผู้ที่เข้าประมูลในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าราคาประมูลจะสูงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาที่เปิดให้บริการจะต้องสูงตามไปด้วยนะครับเราเรียนก่อนนะครับว่าเงื่อนไขของการประมูลเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนแล้วว่าราคาที่เปิดให้บริการในครั้งนี้จะต้องถูกกว่าอัตราค่าบริการ 3G ที่เคยให้บริการไว้เดิมอย่างไรก็ตามเมื่อวิเคราะห์ในมุมมองของภาคเอกชนแล้วการประมูลครั้งนี้แม้จะมีต้นทุนค่าใบอนุญาตที่ค่อนข้างสูงแต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับการจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้กับผู้ให้สัมปทานรายเดิมเหมือนที่ผ่านมาผ่านไปแล้วกว่า7ชั่วโมงครับสำหรับการประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในวันนี้ซึ่งการประมูลก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับสังเกตได้จากการเคาะราคาของผู้เข้าร่วมประมูลดังที่เห็นในจอนี้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับกสทช.คาดหวังว่าผู้ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดในการประมูลครั้งนี้ก็คือประชาชนนั่นเองคชภักดิ์ สรไกรถ่ายภาพกฤตภาส คุณบัวรายงานขอบคุณคุณกฤตภาสและทีมข่าวนะครับณขณะนี้ราคาประมูลนั้นยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงมีการเคาะกันต่อยอดล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 48,540 ล้านบาทแล้วนะครับ